อ้เขายกนาให้เป็นผืนเลยนะเมื่อเช้าไม่เอาปลาเอาขึ้นมาหลอกให้ผมไปตีน้ำไอ้หลอดน้ำแห้งอ่ะวันนี้บ่ายเอาใหม่ใช่ไหมเนี่ยเอาใหม่เมื่อเช้าไม่น้ำไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ๋อเหรอโอ้โหมันคือเหตุการณ์นี้ผ่านไปเดี๋ยวที่ตักมาด้วยป่ะมีสวิงมาป่ะไม่ได้ขึ้นมามั้งเนี่ยตายแล้วเซ็ตฮะโอ้โหขุดเฉยเอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะรูดโอ้โหตายแล้วโอ้ยหัวจิกอะไรนี่โอ้โหโอ้ยหัวจิกอะไรนี่โอ้ยอย่างวะโอ้โหกัดลังงานเหรอปลาดีเด้บ่อนี้อ่ะปลาดีสุดยอดเลยลงอีกแล้วมาดูกันครับว่าโอ้ยอาจารย์ต้องทำยังไงอ๋อหลุยครับโอ้โหโอ้ยหัวจิกอะไรนี่เอาอีกแล้วนี่โอ้โห2 โบกแล้วมันกระแทกลงเลยครับหัวจิกหลังอานนะครับกับซิลลาชาโดซิลควายโดนโอ้ยหลุดแล้วช็อตมันย้อนนะเมื่อกี้ก็จะมีไซส์อยู่ลองใหม่ครับสายฝังเลยโอ้ยขาดเลยโอ้โหโอ้สุดยอดเลยซิวควายลายชะโดเรียบร้อยหัวจิกหลังอานไปด้วยกันเลยครับโอ้เสียของเลยขาดปิวเลยครับกระแทกทีเดียวเลยบิ๊กแอดนะครับแบกเบ็ดหัว7นะครับโอเคจิกเฮดกัดตรงนี้ไม่มีพลาดอ่ะโดนแล้วครับสวย
ดครับ จัดไปใช้ประมาณโลครับสวยใช้ก็รู้กันครับผมแก้วปลาช่อนบุฟเฟ่ก็ใช้เหยื่อพวกตระกูลแบกเบ็ดนะครับแบกหลังโดนแล้วครับปลาบ่อนี้ค่อนข้างมีไซส์ครับตัวใหญ่อยู่แต่ตลิ่งสูงมากนะครับนี่ครับลำเบ็ดบิ๊กแอส3.5นะครับเต็มลำเลยใหญ่ด้วยโอ้โหไซส์นี้แอดวอร์ไทยแลนด์สุดยอดแล้วโดนครับต้องใช้คันแข็งหน่อยนะครับที่นี่ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยบิ๊กแอส3.5 นิ้วโอเคกิ๊บเน็ตเราอยู่สบายครับ3 ทางโคตรแข็งสวยงามครับไซส์สวยครับไซส์สวยบ่อนี้ถ้ามาต้องเวทตึงๆเลยนะครับ ตึงไม่ว่าครับ หน้าตึงด้วย หน้าตึงด้วยครับ โอ้โหใหญ่ด้วยโอ้โหนี่จะยกไหวไหมเนี่ยเอสโอ้ยเอาให้ดูไซส์ก่อนให้ดูไซส์ก่อนโอ้โหนี่ครับสวยงาม ก็น่าจะมีไม่ต่ำกว่าโล 2 โล แก้ว 3กันอะไรครับดูเหยื่อด้วย เอส กันแก๊ปหรือเปล่า กันแก๊บเอ้ยไม่ใช่ คนใช้เขารู้กัน นี่คนใช้ลูกกันบิ๊กแอร์3 นิ้ว ครับผม เอ้ย 3.5 ดิตัวนี้ 3.5 หัวเจ็บเหมือนเดิม จัดไปปล่อยนะครับปล่อยไซส์สวยๆทั้งนั้นเลย เอาแค่เทส สุดยอด
อมใกล้ๆเลยอมเฉยสวยๆนั่นเลยยอดนี่ครับขอเทสอยู่นะครับการแก๊ปจัดขึ้นคู่แล้วตัวนี้โอ้ตัวนี้ยกไหวไหมโอ้โหเดี๋ยวขึ้นคู่เลยตัวนี้ตกปลาเล็กไม่เป็น ไว้ตะลิง จับช็อกแล้วดึงเลยก็ได้ คันมากเลยนะ ไม่ต้องพี่หรอกจับช็อกแล้วดึงเลย โอ้โหไดโนเสาร์ต้องมาต่อดิโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะโอ้โหสองนะครับสองตัวติดเลยนะครับอย่างนี้ถ้าเปิดมีร้องนะบ่อนี้ไดโนเสาร์ยอดเลยเยอะเลยเนี่ยกันแก๊บกล้วยหอมอันนี้แอวสุดยอดเอาปล่อยโอ้โหนี่ไซส์ใหญ่มากนะครับไม่อยากเหลาเลยอะโคตรจะใหญ่เลย ใหญ่กว่าแขนผมอีกอ่ะ เด็กกว่าหำผมอีกอะสุดยอดเลยเทสแล้วก็ปล่อยครับผมรอเลยบ่อนี้รอเลยสุดยอดเลยเดี๋ยวปล่อยอีกตัวนึงเนี่ยเดี๋ยวปล่อยเลยปล่อยหมดปล่อยครับใหญ่ๆอย่างนั้นเลยขนลุกครับขนลุก ไซส์เล็กนะครับ โอ้โหสุดยอดเลย ไปเจอโรงเรียนท่าทางนะก็เลี้ยวตามหมดครับป๋า เดี๋ยวเจอกันครับ หาวันลงก่อน ครับผม 2 บวกมีครับ แก้ว